หน่อยเจ้ามาทำร้ายข้านี่เหรอเดี๋ยวทุบไปเลยเฮ้ยสวัสดีพวกคุณท่านลาทำไมมันมีอากาศชุ่มฉ่ำน่าตบเปรี้ยงเลยฉันขอโทษนะหนูคิดถึงดาด้าน่าชื่นชมมากเลยทำไมถึงใช้โปข้าพเจ้าทำไมถึงใช้โปหาม่ามั่งล่ะตกใจใครเปิดโปฉันหรือกูฉันลืมปิดฉันลืมปิดแล้วปิดแล้วนะขอโทษนะตกใจแค่เปิดโปสู้ไงบ้าสู้อีบี้ย่าของที่กูป่าฮัตโตบ๊อบโอ้ยทำไมฉันจะเปิดโปวะน่าชื่นชมมากเลยทำไมถึงแต่งตัวมาเป็นพระราปุกวะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีด้วยนะครับบ๊ายบาย